บินกี่ครั้งไม่เคยเลยที่จะไม่ไฟนอลคอนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบไปขึ้นเครื่องเพื่อที่จะไปเชียงใหม่แล้วทันเวลาแบบฉิวเฉียดมากโอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายและนี่ครับเราใช้บริการรถเช่าของ Sunshine ก็เดี๋ยวตรวจรับรถเรียบร้อยเราก็จะไปเที่ยวกันนะครับคือที่วอลแคมป์แห่งนี้นะครับก็คือจะเป็นแบบว่าธรรมชาติมากเป็นฟาร์มสเตย์เนาะจัดเป็นแคมป์อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสุดๆเลยที่เนี่ยมีกิจกรรมให้เราทำมากมายเลยนะครับเดี๋ยวพอเราเอาของเก็บที่บ้านเสร็จนะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทานข้าวเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปทำสบู่กันนี่เลยบ้านของเราหลังนี้ครับกระท่อมไม้กลางทุ่งนาปะเดี๋ยวเราไปดูบ้านพักด้านในกันดีกว่าเขาเป็นไงบ้างปะนี่ครับบ้านเราต้องค่อยๆเดินนะเดี๋ยวล่วงโอเคกิจกรรมแรกของวันนี้เลยก็คือมาถึงเนี่ยพอมาถึงปุ๊บก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดหม้อห้อมนะคะแล้วก็ไปทานข้าวกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะแนะนำว่าเราจะต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับนี่นะครับมาที่นี่เขาก็จะมีกระบอกน้ำให้เรากระบอกหนึ่งแล้วก็สามารถเอากลับไปได้เลยแล้วก็นี่ข้าวซอยมือแรกของเราเดี๋ยวลองชิมดูว่าจะอร่อยหรือเปล่านี่รสชาติดีมากเลยน่องไก่ชิ้นเบลออร่อยทานและกิจกรรมแรกของเรานะครับก็คือทำสบู่ครับกิจกรรมต่อไปนะครับหลังจากที่เราให้อาหารช้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไปอาบน้ำช้างกันครับน้องช้างตัวนี้ชื่ออะไรพี่ชีน้อยครับอะไรนะชีน้อยชีน้อยไปไหนอ่ะโอ้โหเนี่ยแล้วตอนนี้ชีน้อยก็กำลังสาธิตวิธีกินหน่อไม้ให้เราดูอยู่ระวังช้างเหยียบนะระวังช้างเหยียบด้วยนะก็จะเป็นจุดที่เราอาบน้ำช้างกันนะครับนี่ด้านหลังนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำช้างกันเดี๋ยวไปรอดูกันว่าการอาบน้ำช้างที่เชียงใหม่จะเหมือนที่ผ่านๆมาหรือเปล่าโอเคตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะลงมาอาบน้ำให้ช้างครับผมนี่อาบน้ำช้างตัวนี้นะคะเชื่อป่ะ
รอยแดงร่องรอยของการโดนช้างดูด การโดนช้างดูด โอ้โหยอดช้างนี่แรงขนาดไหนอ่ะดูดิดูจนรอยแดงขึ้นเลยอะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปพอกโคลนต่อนะครับจ้ะกิจกรรมต่อไปนี่ทำอะไรต่อ กิจกรรมต่อไปเราจะไปแช่เท้า แช่เท้าที่ไหน สปา อะอีกที่ไหนใช่ไหม ใช่ ไปแช่เท้าเป็นสมุนไพรออนเซนฮะออน ออนเซนอ๋ออ ใช่ อนเซนออนเซนอ๋อโอเคแล้วตอนนี้เรารออะไรเนี่ย เล่นกับช้างใครยังรูปนี้ไม่ได้ถ่ายกับช้างต่อก็ได้ อ๋อโอเค หรือว่ารูปดูเช็ดดีๆพอใจไหมรูปภาพที่ถ่ายวันนี้ แล้วก็หลังจากที่เราอาบน้ำช้างให้อาหารช้างเรียบร้อยครับ เราก็มาดูผลงานสบู่ที่เราทำกัน นี่น่ารักหรือเปล่า นี่แล้วก็ซีนให้เรียบร้อยนะครับ ติดตามวอลแคมด้วย นี่สวยมากไล่สบู่กลับไปฝากคนที่บ้านด้วยนะ จากธรรมชาติล้วนๆที่เป็นสีเหลืองสีอะไรนะครับ คือดอกไม้ที่เราเด็ดมาเนาะ แล้วเราก็ใส่ไปในพิมพ์ก่อนที่จะเทสบู่ลงไปนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยม ใช้งานได้จริงนะครับ เราก็จะไปสปาเท้ากันต่อ โอเคและอันนี้ก็คือสปาเท้านะครับเราใช้อะไรบ้าง มีใบมะขาม ใบมะขาม ตะไคร้ ตะไคร้ โอ้ปูเลยใบเตยพวกเนี้ยโอเคแต่ทุกคน นี่นะครับแล้วเราก็ได้กะละมังนี้มาเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะแช่เท้ากันโอเคและนี่นะครับเราก็จะทำการแช่นี่นะครับคลายเท้านะครับจากที่เราแบบไปเล่นกิจกรรมมาเหนื่อยๆเนาะโอเคเราจะมาพอกหน้าจากธรรมชาติ เราจะใช้โคนพอกหน้าจากธรรมชาติกันครับมาจากธรรมชาตินะครับคนเราใช้โคลนดำพอกหน้าจากแหล่งโคลนธรรมชาติ 100% นะ ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีเพื่อผิวพรรณที่สะอาดสดใสเนียนนุ่มอย่างเป็นธรรมชาตินะครับคุณสมบัติของโคลนเนี่ยมันแบบว่าสามารถที่จะดูดซับสารพิษที่ตกค้างความมันส่วนเกินจากใบหน้า แล้วก็เครื่องสำอางที่แบบว่าที่ติดตามรูขุมขนอันเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรเกิดสิวเซียนแล้วก็ริ้วรอยเนาะนี่คือดีงามมากอ่ะมันจากธรรมชาติล้วนๆเลยครับโอเคและนี่นะครับบรรยากาศที่นอนยามค่ำคืนของเรานี่นะครับเช้านี้นะครับอากาศดีมากๆเลยนี่ที่นี่นะครับก็น่าจะมีพวกข้าวต้มขนมปังปิ้งแล้วก็มีกิจกรรมให้เราคั่วกาแฟทำแบบดริปกาแฟแบบออร์แกนิกด้วยเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าอาหารเช้าแล้วก็การคั่วกาแฟของที่นี่เขาจะเป็นยังไงกันครับผมโอเคไป
เป็นเครื่องแบบอัตโนมือนะครับนี่และนี่คือแผ่นที่ปิ้งสำเร็จแล้วเหมือนใช้เครื่องเลยตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะมาดริปกาแฟ บดก่อน บดก่อนบดกาแฟนี่นะเราก็ บดกาแฟ อันนี้คือบดกาแฟ ครับ กาแฟอาราบิก้านะครับเอามาจากเกาะอินเทอร์โรนเสร็จแล้วก็มา สอง ใส่ คนนะ2 คนไม่ได้ใส่เยอะอันนี้หมดพอดีเลย โอเค อันนี้ผมคั่วอ่อนนะฮะ คั่วอ่อนอันนี้ ไม่ คั่ว ใช่ อ่อนที่นี่นะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากมานะ ก็คือทางแคมป์เนี่ยจัดเป็นโปรแกรม2 วัน 1 คืนในราคา 2,500 บาท 2,500 บาทนะคะต่อคนก็คือโดยทางแคมป์เนี่ยจะมีรถรับส่งจากตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยนะเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้เราสุดๆเลยแกจะบอกว่าการที่เราได้หลีกหนีความวุ่นวายมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่นะได้เห็นภาพทุ่งนาทิวเขาสายหมอกและลมที่พัดเอื่อยๆนอนกระท่อมกลางป่าแบบนี้นะโอ้โหมันช่วยทำให้ความเครียดความไม่สบายใจทุกอย่างว้าไปกับตาเลยเว้ยจะบอกให้ก็คือถ้าใครอยากที่จะมาสัมผัสธรรมชาติสัมผัสชีวิตแบบที่ไม่เร่งรีบแบบเรานะคะแล้วก็ที่เนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้มิตรภาพใหม่ๆได้มาเจอเพื่อนใหม่อะไรใหม่ๆด้วยเนาะถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเลยนะถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อรายละเอียดตามเพจนี้เลยนะแล้วก็มารอดูกันว่าครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่อ้อยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามเราด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันทริปหน้าครับ